การทดลองความคิดของเรื่องราวทั้งหมดคือความรักแบบไร้เงื่อนไขของพ่อแม่ที่มีต่อลูกและคุณจะพาเรื่องราวไปไกลแค่ไหนเพื่อทำให้เห็นนิยามมันไม่ใช่แค่ความรักในแง่สวยงามแต่ยังมีด้านมืดด้วยแต่ทุกสิ่งทั้งความอัศจรรย์และแย่เกิดจากความรักได้ทั้งคู่เซตและแอคชั่นฉันเอง เรามาถึงตอนสุดท้ายและเราพาไปดูจุดเริ่มต้นเริ่มแรกสุดของเอลลี่ซึ่งก็คือแม่ของเธอแอนนาเล่นโดยแอชลีย์จอห์นสันซึ่งเป็นต้นฉบับของเอลลี่เพราะแอชลีย์ให้เสียงเป็นเอลลี่ในเกมนี่เป็นเรื่องราวตอนที่ฉันได้พบกับเอลลี่เป็นครั้งแรกตอนที่เธอลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกและมันเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆที่ต้องเล่นเป็นแม่ของตัวละครที่ฉันรักและผูกพันมากนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันต้องถ่ายฉากคลอดลูกและมันเป็นวันที่สุดยอดมากเราได้เจอกับเด็กทารกจริงๆซึ่งปกติมันจะยากแต่พวกเขาต่อติดกันได้ดีและมันทำให้เห็นว่าเอลลี่แกร่งแค่ไหนที่ต้องเกิดมาแบบนี้และต้องผ่านอะไรมาบ้างและแม้แต่แม่ของเธอก็ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอดณตรงนี้หลังจากดูซีรีส์ถ้าคุณเล่นเกมคุณคงมีเอลลี่คนใหม่ในหัวและผมอยากจะรู้ว่าทำไมเธอถึงมีภูมิต้านทานแล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าเธอเป็นที่รักมากแค่ไหนและตรงนี้มียีนเชื่อมโยงเอลลี่สองคนที่เรารู้จักและช่วงเวลาที่เชื่อมพวกเขาเข้าด้วยกันแอนนากับมาลีนได้ผ่านการเดินทางของโรคระบาดนี้มาด้วยกันและในที่สุดก็เห็นสายสัมพันธ์ตอนที่มาลีนเดินเข้ามาในห้องและเห็นสภาพของแอนนาณตอนนั้นฉันพูดถึงฉากนี้โดยไม่ร้องไห้ไม่ได้เลยมันเป็นตัวละครที่แต่งขึ้นแต่ฉันคิดว่าความงดงามของซีรีส์นี้คือการได้เห็นเพื่อนรักสองคนได้พูดสั่งเสียต่อกันในช่วงเวลาสุดท้ายของลมหายใจแอนนาเธอชื่อว่าเอลลี่เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราช่วยคนที่เรารักไม่ได้รู้สึกไร้กำลังและมาลีนรู้สึกแบบนั้นณตอนนั้นเพราะเอลลี่เป็นลูกของเพื่อนที่เธอคบมาตั้งแต่เด็กคนที่เธอต้องฆ่าทิ้งมันเป็นอะไรที่นิวบอกผมตั้งแต่แรกเริ่มมันทำให้ผมอ้าปากค้างและตอบว่าเอาแบบนั้นเลยและนั่นก็คือตอนเปิดตอนสุดท้ายของเราช่วงเวลานี้ที่เราทำตามเกมเกือบทุกกระเบียดนิ้วเพราะว่ามันช่างงดงามตอนที่พวกเขาเจอยีราฟเป็นช่วงเวลาแสนสุขของเอลลี่กับโจที่ได้เห็นเอลลี่กลับไปเป็นคนที่เธอเคยเป็นชั่วขณะหลังจากผ่านเหตุร้ายมาทุกสิ่งที่เธอเพิ่งผ่านมาใช่ว่ามันจะหายไปมันเป็นช่วงเวลาที่งดงามแสนล้ำค่าและเกือบจะเศร้าแต่แล้วจากที่ได้คุยกับเครกฉันก็ได้รู้ว่ามันเป็นการอยู่กับความจริงซึ่งเป็นเรื่องที่หวานขมแต่ก็ยังงดงามมากเลยค่ะมันโคตรจะเจ๋งเลยอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งและตะลึงบนโลกนี้และความงดงามแบบที่เราเข้าใจว่าทำไมกำแพงถึงทลายลงระหว่างพวกเขาพยายามพาเธอไปไหนๆด้วยและพูดว่าเราไม่จำเป็นต้องไปฉันจะพาเธอกลับไปด้วยและเธอก็ตอบว่าไม่เราต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นเราต้องทำมันให้สำเร็จมันเป็นช่วงเวลาที่มินเมย์ที่โจเกือบจะเล่าความจริงว่าเขาได้แผลมายังไงและมันไม่ใช่ว่าใครยิงเขาแต่เป็นเพราะเขาพยายามจะฆ่าตัวตายแต่ยิงพลาดและเขาก็ดีใจที่พลาดและเธอก็คิดว่าเธอเข้าใจบทเรียนดีซึ่งก็คือเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้เขาเสียลูกสาวมาเขาใจสลายเขาอยากจะฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่ได้ทตกลงเวลาช่วยเยียวยาใช่ไหมไม่ใช่เวลาหรอกที่ช่วยที่โรงพยาบาลมาลีนรู้ตัวทันทีว่านี่ไม่ใช่โจที่เธอรู้จักเพราะว่าเขามีอารมณ์ผูกพันกับเอลลี่พาผมไปหาเธอเดี๋ยวนี้
มันคือการที่เราให้คุณค่าผู้คนที่เรารักมากกว่าคนอื่นๆ ความรักนำไปสู่อารมณ์ที่ทำให้คุมความโกรธไม่อยู่ เราเห็นโจฆ่าคนเราเห็นเขาสูญเสียคนรัก แล้วเขาจะรับเรื่องนั้นได้อีกไหม เขาจะเลือกช่วยเหลือมนุษยชาติหรือเด็กคนนี้ มันเป็นทางเลือกที่ง่ายสุดที่เขาเจอมาในชีวิต อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเลือกสิ่งหนึ่งมากกว่าการอยู่รอดของมนุษยชาติแบบนี้ได้ ซึ่งเขาก็ทำลงไปจนได้ เพราะเขาไม่อาจผ่านการสูญเสียได้อีกแล้ว ผมให้เธอไปไม่ได้ ถอดเข็มออก ไป หันไป คุณปกป้องเธอตลอดไปไม่ได้ ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะฆ่าคนอีกกี่คน ฉากที่ลานจอดรถเป็นฉากสุดท้าย เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะสกัดสิ่งที่เอลลี่มอบให้โลกนี้ โจกำลังต่อสู้กับความเศร้า และมองผ่านมันไปไม่ได้ มันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าเราพยายามจะทำความเข้าใจแค่ไหน เราพยายามจะแก้ตัวหรือตัดสินแค่ไหน เป็นความเลวร้ายที่สวยงามที่สามารถสำรวจและตั้งคำถาม หาความสยดสยองและความเป็นมนุษย์ การเดินทางทั้งหมดนี้ที่เราทุ่มเทมาความไว้ใจที่เกิดขึ้นระหว่างสองตัวละคร พวกเขาซื่อสัตย์ต่อกันมากแค่ไหน พวกเขาวางใจกันและกันมากแค่ไหน และโจก็ทุ่มลงไปหมดหน้าตัก เหมือนพ่อแม่ คุณรู้สึกว่าคุณโกหกเพื่อปกป้องลูก และนั่นก็คือสิ่งที่โจทำถึงท้ายที่สุด เธอรู้ว่าลึกๆแล้วเขาไม่ได้พูดความจริง แต่เธอเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน เพราะว่ามันทั้งเจ็บปวดแล้วก็น่ากลัวเกินไป เพราะเป้าหมายเดียวในชีวิตเธอทำไม่สำเร็จ และถูกพรากเอาไปโดยคนที่เธอรักและไว้ใจที่สุด มันท่วมท้นเกินไป เธอก็เลยบังคับตัวเองให้เชื่อโจ สาบานทีว่าทุกอย่างที่คุณพูดถึงไฟฟลายเป็นเรื่องจริง สาบานได้ เวลาไม่เยียวยาอะไรทั้งนั้น แค่ทำให้จางลง แต่ผู้คนเป็นคนรักษา และตอนนั้นเองคุณเข้าใจความลึกซึ้งว่าเธอมีความหมายแค่ไหนกับเขา และความสยดสยองทั้งหมดนั้น คือเหตุผลว่าทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนี้ ตอนจบเป็นอะไรที่คนถกเถียงมานานกว่า10 ปีแล้ว โจควรจะทำแบบนั้นไหม และคนมากมายจะบอกว่าไม่ และคนมากมายจะบอกว่าใช่ สุดท้ายแล้ว สิ่งเดียวที่เราแน่ใจคือ เราเข้าใจว่าเขาทำไปทำไม และเราเข้าใจว่าเอลลี่คงไม่อยากให้เขาทำแบบนี้ ความซับซ้อนเช่นนี้จึงทำให้เรื่องราวของ The Last of Us นั้นงดงาม กลายเป็นเรื่องราวที่งดงามที่สุดที่เคยมีการเล่ามาในบรรดาวิดีโอเกม นิวถึงได้เป็นอัจฉริยะ และเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะทำซีรีส์นี้ตั้งแต่แรก